สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดิคราฟนะคะคลิปนี้แม่แต่จะชวนมาถักถุงผ้ารูปร่างคล้ายๆถุงพลาสติกนะคะเราจะเอาไว้ใช้แทนถุงพลาสติกเพื่อเป็นการลดขยะลดภาวะโลกร้อนนะคะในคลิปนี้แม่แต่ได้รับการสนับสนุนไหมมาจากร้าน Lollipop Crochet นะคะไหมที่ใช้วันนี้จะเป็นไหมขนาด4พลายค่ะเราจะมาถักกันด้วยวิธีการง่ายๆนะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาความยาวของโซ่เท่ากับขนาดความสูงของถุงพลาสติก2เท่านะคะสำหรับมือใหม่ที่ฝึกถักวิธีการถักโซ่ให้เริ่มต้นจับเข็มและไหมตามแม่แต่นะคะเราค่อยๆถักโซ่ขึ้นไปจนได้ขนาด2เท่าของความสูงของถุงผ้าตามที่เราต้องการนะคะตรงนี้เราสามารถปรับขนาดหรือปรับไซส์ของถุงผ้าได้เลยตามที่เราต้องการนะคะเมื่อเราได้โซ่ความยาวเท่ากับ2เท่าของความสูงของกระเป๋าผ้าแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปให้เรานับกลับมา2โซ่พันเข็มแล้วมาถักลงที่โซ่ที่3นะคะแทงเข็มแล้วเกี่ยวเอาไหมขึ้นมานะคะเราจะถักด้วยลายพอคอหรือลายทีนั่นเองนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3เส้นค่ะจากนั้นช่องถัดไปก็พันเข็มแล้วแทงเข็มไปเกี่ยวเอาไหมถักลอดทั้ง3เส้นนะคะเราจะถักด้วยลายง่ายๆก็คือลายทีหรือลายพอคอหรือเรียกอีกอย่างว่า half double crochet นั่นเองนะคะก็ค่อยๆถักทีหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวนะคะในบางขั้นตอนที่ซ้ำกันแม่แต่ขออนุญาตข้ามคลิปไปเจอกันเมื่อถักจบแถวแล้วนะคะเมื่อเราถักทีมาจนจบแถวขึ้นแถวใหม่ให้เราถักโซ่ต่อขึ้นไป2ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะแถวที่2เราจะเริ่มต้นถักจากที่หลักแรกเลยนะคะตรงนี้คือตำแหน่งของหลักแรกปกติเราจะเห็น2เส้นบนหลักแบบนี้นะคะวันนี้จะถักลายที่เป็นสันนะคะเราจะแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเราตรงตำแหน่งนี้นะคะพันเข็มแล้วแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นค่ะถักทีผ่านเพียงแค่1เส้นหลักละ1ครั้งแบบนี้ไปจนสุดแถวนะคะวันนี้เราจะถักถุงผ้าด้วยลายง่ายๆเพื่อสำหรับมือใหม่ที่ต้องการ DIY ถุงผ้าไว้ใช้เองนะคะเราก็จะถักทีหลักละ1ครั้งไปกลับแบบนี้จนได้ขนาดเท่ากับถุงผ้าตามที่เราต้องการนะคะเหตุผลที่แม่แต่ให้ถักโซ่ขึ้นมาเท่ากับ2เท่าของความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการก็เพราะว่าเมื่อเราถักเป็นผืนเสร็จแล้ว
เราจะพับครึ่งของชิ้นงานแล้วนำมาถักติดกันให้รูปร่างออกมาเป็นคล้ายๆถุงพลาสติกนั่นเองนะคะเมื่อถักมาจนสุดแถวแล้วตรงนี้เป็นหลักสุดท้ายให้เราแทงเข็มผ่านทั้ง2เส้นเลยนะคะจากนั้นขึ้นแถวใหม่ก็ให้ถักด้วยวิธีเดิมนะคะนั่นก็คือถักโซ่ขึ้นไป2ครั้งจากนั้นพลิกชิ้นงานกลับแล้วถักทีโดยเริ่มต้นที่หลักแรกเลยนะคะแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นทุกหลักเหมือนเดิมนะคะตอนนี้จะเริ่มเห็นสันระหว่างแถวชัดเจนนะคะให้เราถักด้วยลายทีไปกลับโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นแบบนี้จนได้ผืนขนาดใหญ่เท่ากับความกว้างของถุงผ้าตามที่เราต้องการนะคะใบนี้แม่แต่ถักเป็นถุงขนาดใหญ่เลยนะคะเอาไว้ใช้ไปช้อปปิ้งไปซื้อของก็จะถักขึ้นมาให้ความกว้างของกระเป๋าเท่ากับ12 นิ้วครึ่งนะคะแต่ถ้าใครจะลดขนาดก็สามารถลดจำนวนแถวลงได้ค่ะหลักสุดท้ายเมื่อเราถักได้ขนาดแล้วให้เราถักโซ่ล็อก1ครั้งแล้วตัดปลายไหมให้ยาวเลยนะคะเราจะนำปลายไหมนี้มาเย็บติด2ชิ้นเข้าด้วยกันให้มีรูปร่างเป็นคล้ายๆถุงพลาสติกนะคะร้อยปลายไหมเข้ากับเข็มก้นกว้างจากนั้นก็เย็บติด2ชิ้นเข้าด้วยกันนะคะหลักสุดท้ายเราก็เย็บย้ำไป2หรือ3รอบจากนั้นก็เก็บปลายไหมที่ด้านในนะคะผูกมัดให้แน่นแล้วเก็บปลายไหมต่ออีกหน่อยจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดค่ะด้านข้างก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะอีกฝั่งเราก็จะเย็บติดเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เย็บมาจนสุดฝั่งที่2แล้วเราก็เก็บปลายไหมที่ด้านในของกระเป๋านะคะก็สำเร็จแล้วนะคะในส่วนของตัวถุงผ้าต่อไปแม่แต่จะนำตัวอย่างถุงพลาสติกมาให้ดูนะคะเพื่อให้นึกภาพออกเราจะถักในส่วนของหูหิ้วด้านบนตรงนี้ให้เราถักโซ่ขึ้นมาตามขนาดของถุงหูหิ้วตามที่เราต้องการนะคะใบนี้เป็นใบใหญ่แม่แต่จะถักยาวหน่อยนะคะแต่ถ้าใครอยากทำถุงผ้าใบเล็กๆสายสั้นๆก็ออกแบบได้ตามที่เราชอบเลยนะคะจากนั้นเราก็ถักทีไปกลับด้วยวิธีเดิมเลยนะคะจำนวนแถวก็ขึ้นกับความหนาของสายกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะกระเป๋าใบนี้ไม่แต่ทำรูปทรงเหมือนถุงพลาสติกเลยดังนั้นสายของกระเป๋าก็จะถักขึ้นมา2ชิ้นแล้วค่อยนำไปเย็บติดนะคะแต่ก็จะถักทีลงไปบนโซ่หลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวจากนั้นขึ้นต้นแถวใหม่ก็ใช้วิธีการเดิมเลยนะคะตอนนี้ถักมาสุดแถวแล้วขึ้นต้นแถวใหม่ถักโซ่ขึ้นมา2ครั้งพลิกชิ้นงานกลับแล้วเริ่มต้นถักที่หลักแรกโดยการแทงเข็มลงที่กลางหลักผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะแต่ตรงหูหิ้วถ้าใครไม่ต้องการลายที่เป็นสันก็สามารถแทงเข็มผ่านทั้ง2เส้นได้เลยนะคะเมื่อเราถักสายกระเป๋าได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะหลักสุดท้ายก็ให้เราถักโซ่1ครั้งแล้วก็ตัดปลายไหมให้ยาวแล้วนำไปเย็บติดกับตัวกระเป๋าได้เลยค่ะเราก็ถักให้ได้2ชิ้นแล้วนำไปเย็บติดกับตัวถุงผ้านะคะ
ตรงนี้ก็เย็บติดไปแล้ว1ฝั่งนะคะเดี๋ยวไปเย็บติดอีกฝั่งตรงข้ามแล้วก็ไปเย็บติดอีกข้างด้วยสายอีก1สายนะคะเพียงเท่านี้ก็จะได้กระเป๋าผ้าที่สวยเก๋ไม่ซ้ำแบบใครเลยนะคะสามารถนำไปประดับตกแต่งกระดุมห้อยผู้ห้อยดอกไม้หรือว่านำไปตกแต่งให้กิ๊บเก๋ได้ตามแบบที่เราต้องการนะคะก็ขอขอบคุณนโยบายการลดใช้ถุงพลาสติกที่จะทำให้โลกของเราใบนี้น่าอยู่ขึ้นนะคะและนอกจากนี้ก็ยังทำให้เราได้จริงจังกับการ DIY ถุงผ้ามาใช้แทนถุงพลาสติกอย่างมีความสุขกันด้วยนะคะแม่แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่แต่นำมาฝากเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ